ตอนรับประตูสองก็เป็นรถไฟสิ่งน้ำนะครับผมพามาชมนะครับผมคุณปูนะครับจับ320นะครับผมตัวนี้เป็นตัวแรกอ่ะ320ปีนะครับผมเป็นงานเชอริงนะครับเชอริงไรทางงานยุค่านะครับผมต่อยุค่างานทางดิบเลยนะครับผมแสงโยกอ่ะย้ายได้ทางกวาง5 เมตรนะครับผม
กว้างครับว่าคุยข้าวกันกว้างครับว่าเอาคุยข้าวกันน้ำหนักมันน้ำหนัก32 ตันเนี่ยยังมันจะได้200แม่น้ำหนักว่าง20 ตันเครื่องมันวาง100น้ำหนักมันก็ดีว่าง20 กว่านี่แหละ320เป็นแค่รุ่นซื้อไหมเครื่องก็อยู่ประมาณ100กว่าแรงน่ะ106 105นี่แหละหรือ195 อะไรนี่แหละเพื่อนคนละตัวกับมูใส่6 หลอดเดียววะถ่องอ่างบอคือกันเปลี่ยนแค่ถ่องอ่างคือเป็นอะ